พายุพัดโอ้ยร้อนมันร้อนเนี่ยโอ้ยสาดโอ้ยผมติดโต๊ะกลับบ้านไม่ได้โอ้ยโอ้เฮ้ยอะไรเสียวคุณพายุเบาติดโต๊ะโอ้ยเบิดแล้วผมมีแล้วต้องจับเล่าไว้ก่อนเดี๋ยวเล่าหกลมมันแรงเดี๋ยวปลิวตามลมโอ้ยลมแรงจริงเฮ้ยเจมส์ทำเอพิซิกเอพิซิกเร็วเอพิซิกเร็วพี่อูธนาธรเลยน้ำพูดไปดิเบิดแล้วโอ้ยแรงโคตร